นี้ตาต้าพาเที่ยวจะพาท่านไปชมน้ำรถไฟฟ้าเล่นนะครับเดี๋ยวเราไปจนสุดทางเลยนะครับแล้วค่อยกลับมานะครับว่ามีวิวสวยๆอะไรน่าถ่ายบ้างนะครับไปกันเลยนะครับ
คนเริ่มว่างแล้วนะครับเมื่อกี้คนเยอะมากเลยตอนนี้คนเริ่มว่างแล้วโอเคฮะตอนนี้ตาต้าพาเที่ยวมาสุดสายแล้วนะครับที่สถานีเคหะนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็จะกลับไปที่เดิมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านเลยนะครับเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟฟ้ากลับไปที่เรามานะครับที่แถวหมอชิดหรือว่าอาจจะลงที่ลาด11นะครับอันนี้สุดสายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปที่เดิมนะครับอันนี้นั่งรถมาเที่ยวนั่งรถไฟฟ้ามาเที่ยวเฉยๆนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปที่เดิมจะได้กลับบ้านเลยนะครับตอนนี้ตาต้าพาเที่ยวจะนั่งรถไฟฟ้ากลับนะครับตอนนี้อยู่สถานีเคหะนะครับจะกลับไปที่เดิมนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้นสายก็คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ตอนกลางๆสายคนเยอะมากไม่มีที่ยืนเลยเดินยืนอย่างเดียวเลยนะครับไม่มีที่นั่งเลยยืนอย่างเดียวนะครับคนเยอะมากเดี๋ยวไปถึงแถวสยามแถวในเมืองก็จะคนก็จะแบบนั้นนะครับไฟฟ้าและตลอดเวลาที่ใช้บริการงดการพูดคุยภายในขบวนรถและหลีกเลี่ยงการหันหน้าเข้าหากันขอบคุณค่ะ Prevent the spread of COVID-19. อ่อนนุชเปิดการเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ผู้โดยสารทุกท่านต้องสวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าระบบรถไฟฟ้าและตลอดเวลาที่ใช้บริการงดการพูดคุยภายในขบวนรถและหลีกเลี่ยงการหันหน้าเข้าหากัน Prevent the spread of COVID-19. Passengers are required to wear face masks before entering the previous contact system. Please keep your mask on throughout your journey. Avoid directly facingเอกมัยทองหล่อInterchange with MRTนานา
ภายในขบวนรถและหลีกเลี่ยงการหันหน้าเข้าหากันขอบคุณค่ะ To prevent the spread of COVID-19, passengers are required to wear face masks before entering the BTS SkyTrain system. Please keep your mask on throughout your journey, avoid directly facing other passengers, and refrain from talking. ชิดลมเองเป็นสีลมลายสยามผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ผู้โดยสารทุกท่านต้องสวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าระบบรถไฟฟ้าและตลอดเวลา